งานเทศกาลท้องถิ่นริมแม่น้ำเจ้าพระยาจัดขึ้นในค่ำคืนที่อากาศเย็นสบายเสียงเพลงและกลิ่นหอมของอาหารพื้นบ้านลอยกระทบประสาทสัมผัสจนทำให้คนที่มาร่วมงานหัวเราะและยิ้มกว้างเสียงผู้คนคุยกันเบาๆท่ามกลางแสงไฟสลัวที่สะท้อนผิวน้ำเหล่าร้านค้าเล็กๆเรียงรายประดับด้วยไฟดวงน้อยๆชวนให้อบอุ่นและสบายใจหญิงสาวที่ชินกับวิถีชนบทเธอมีใบหน้าที่เปื้อนรอยยิ้มตลอดเวลาชอบทักทายผู้คนอย่างเป็นกันเองขณะที่เธอกำลังช่วยงานครอบครัวขายขนมไทยอยู่ที่บูธเล็กๆของบ้านความกระตือรือร้นของเธอในการอธิบายถึงส่วนผสมและการทำขนมทำให้ลูกค้ายิ้มได้เสมอแม้ว่าเธอจะค่อนข้างเขินเมื่อมีคนมองเฟิร์นหญิงสาวจากเมืองใหญ่ที่เพิ่งกลับมาพร้อมครอบครัวเพื่อร่วมงานเทศกาลในปีนี้เธอสวมชุดกระโปรงยาวดูสง่างามในแบบเรียบง่ายแม้เธอจะมีใบหน้าที่ดูเคร่งขรึมและสุขุมว่าคนอื่นในงานเธอแอบชื่นชมบรรยากาศที่แตกต่างออกไปจากความเร่งรีบของชีวิตในเมืองใหญ่แต่เธอก็ยังไม่เคยสัมผัสกับสิ่งเหล่านี้ใกล้ชิดมาก่อนขณะที่เฟิร์นเดินผ่านแผงขนมต่างๆด้วยความสนใจเธอหยุดชะงักเมื่อได้ยินเสียงหัวเราะที่ดูสดใสของใครคนหนึ่งหญิงสาวร่างเล็กในชุดพื้นเมืองกำลังหัวเราะเสียงใสขณะหยิบขนมใส่ถุงให้ลูกค้าสีหน้าของเธอแสดงถึงความสุขและความรักในสิ่งที่เธอกำลังทำเฟิร์นมองเธออย่างเผลอไผลก่อนจะรู้สึกตัวว่าตัวเองยืนมองนานเกินไปสนใจลองชิมไหมคะถามพร้อมยื่นขนมใบตองห่อเล็กๆให้เฟิร์นด้วยรอยยิ้มที่จริงใจเฟิร์นรับมาด้วยความเก้ๆกังๆแต่ทันทีที่ได้ลิ้มรสขนมพื้นบ้านนั้นเธอรู้สึกเหมือนกับได้ลิ้มรสความสุขของชีวิตที่เรียบง่ายและอ่อนโยนอย่างที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อนอร่อยมากเลยค่ะที่บ้านคุณทำเองเหรอคะเฟิร์นถามพลางยิ้มเล็กๆอย่างประหม่าที่เผลอชื่นชมขนมมากเกินไปยิ้มอย่างภูมิใจค่ะคุณแม่ทำเองทั้งหมดเลยค่ะส่วนฉันก็แค่ช่วยขายความจริงใจและความอบอุ่นที่แผ่ออกมาจากทำให้เฟิร์นรู้สึกสบายใจอย่างไม่เคยรู้สึกมาก่อนเธอไม่รู้ว่าความรู้สึกนี้คืออะไรแต่ลึกๆในใจเธอรับรู้ได้ว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจมีความหมายบางอย่างต่อชีวิตของเธอทั้งสองคนใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีคุยกันแต่เหมือนกับว่าพวกเธอเข้าใจกันได้ดีทั้งเฟิร์นและไม่รู้ว่าความรู้สึกอบอุ่นและความสบายใจนี้มาจากไหนแต่ทั้งคู่ต่างรู้สึกเหมือนพบเพื่อนที่คุ้นเคยกันมานานตั้งแต่วันที่พบกันในงานเทศกาลท้องถิ่นกับเฟิร์นก็ติดต่อกันผ่านข้อความที่ส่งไปมาอยู่เสมอแม้ทั้งคู่จะอยู่ห่างกันแต่บทสนทนาเล็กๆน้อยๆในแต่ละวันกลับทำให้ความรู้สึกของทั้งสองคนเริ่มเติบโตขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไปวันหนึ่งตัดสินใจพาเฟิร์นไปนั่งเล่นที่ทุ่งนาเล็กๆนอกตัวหมู่บ้านในตอนเย็นแสงแดดอ่อนๆลอดผ่านยอดไม้และสะท้อนเป็นประกายบนผิวน้ำในท้องนารอยยิ้มของที่เห็นทุกสิ่งอย่างเรียบง่ายและสดใสทำให้เฟิร์นรู้สึกเหมือนได้อยู่ในโลกที่แตกต่างจากที่เธอคุ้นเคยเฟิร์นนั่งมองท้องฟ้าที่เปลี่ยนสีจากฟ้าเป็นส้มพร้อมกับลมเย็นๆที่พัดมาแผ่วเบาเธอรู้สึกถึงความสงบที่ไม่เคยมีมาก่อนรู้ไหมว่าตั้งแต่เด็กๆฉันฝันอยากเปิดร้านกาแฟเล็กๆเป็นของตัวเองในหมู่บ้านนี้กล่าวเบาๆขณะมองไปยังทุ่งนาฉันอยากให้คนผ่านไปมาหยุดพักดื่มกาแฟสักถ้วยมองวิวทุ่งนาแบบนี้เฟิร์นพยักหน้าอย่างเข้าใจฟังดูเป็นฝันที่เรียบง่ายและมีความสุขนะฉันเคยคิดว่าความสำเร็จคือการได้งานใหญ่ๆในเมืองได้อยู่ในที่ที่คนยอมรับแต่พอมาฟังเธอพูดแบบนี้ฉันก็รู้สึกว่าความสุขอาจไม่ต้องซับซ้อนขนาดนั้นแล้วความฝันของเธอล่ะหันมามองเฟิร์นดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความสงสัยและสนใจเ
ฟิร์นนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะเล่าความฝันที่เธอไม่ค่อยบอกใครให้ฟังความจริงแล้วฉันเคยอยากเป็นนักเขียนตอนเด็กๆฉันชอบเขียนเรื่องราวต่างๆลงในสมุดแต่พอโตขึ้นฉันกลับมองว่าความฝันนี้เป็นไปไม่ได้เฟิร์นหัวเราะเบาๆอย่างฝืนใจไอหันไปยิ้มให้กำลังใจถ้าเธออยากเป็นนักเขียนจริงๆทำไมไม่ลองเขียนอีกล่ะบางทีความฝันนั้นอาจรอคอยเธออยู่บทสนทนาที่แสนธรรมดาแต่กลับทำให้เฟิร์นเริ่มคิดถึงความฝันของตัวเองอีกครั้งเธอรู้สึกประทับใจในความคิดบวกและทัศนคติที่แสนธรรมชาติของไอซึ่งเหมือนกระจกสะท้อนความสุขที่เธอเคยละเลยไปจากนั้นไม่นานเฟิร์นชวนไอไปเที่ยวในเมืองบ้างทั้งคู่เดินเล่นในย่านที่เต็มไปด้วยร้านกาแฟและร้านหนังสือเล็กๆเฟิร์นแนะนำให้ไอรู้จักกับโลกที่เร่งรีบและเต็มไปด้วยความหลากหลายของผู้คนแต่ถึงแม้บรรยากาศจะแตกต่างจากชนบทไอกลับมองเห็นเสน่ห์ในแง่มุมของเมืองที่เธอไม่เคยสัมผัสมาก่อนเธอรู้ไหมเวลาฉันมองไปบนตึกสูงๆพวกนี้ฉันมักจินตนาการว่าชีวิตคนในนั้นคงวุ่นวายมากไอเอ่ยขึ้นด้วยความสนใจแต่บางครั้งฉันก็สงสัยว่าคนที่ทำงานอยู่ที่นี่เขาจะมองอะไรเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตกันบ้างเฟิร์นยิ้มบางๆชีวิตในเมืองมันมีเสน่ห์ของมันเองแต่บางครั้งฉันก็รู้สึกว่ามันเหมือนกับการแข่งกันไปเรื่อยๆและหาทางหาความสุขยากขึ้นทั้งสองเดินไปด้วยกันพร้อมกับความรู้สึกที่เริ่มเปลี่ยนแปลงไอเริ่มสนใจที่จะรู้จักเมืองมากขึ้นขณะที่เฟิร์นกลับเริ่มหลงไหลในความสงบและเรียบง่ายของชนบทการเชื่อมโยงกันของทั้งคู่ไม่ได้มาจากแค่คำพูดแต่ยังมาจากการเข้าใจและเปิดใจเรียนรู้ซึ่งกันและกันเวลาผ่านไปไม่กี่เดือนตั้งแต่ที่เฟิร์นและไอเริ่มสนิทกันพวกเธอต่างมีความทรงจำร่วมกันมากมายทั้งเสียงหัวเราะความเงียบสงบและเรื่องราวในชีวิตที่พวกเธอแบ่งปันกันเวลาที่อยู่ด้วยกันผ่านไปอย่างรวดเร็วราวกับโลกนี้มีเพียงพวกเธอสองคนเท่านั้นในวันหนึ่งของฤดูหนาวอากาศเย็นสบายและลมพัดเบาๆไอชวนเฟิร์นไปที่ทุ่งหญ้าริมแม่น้ำที่เคยไปด้วยกันอีกครั้งทุ่งหญ้าถูกแต่งแต้มด้วยแสงแดดอ่อนๆสีทองเฟิร์นนั่งอยู่บนผ้าห่มที่ไอนำมาปูไว้ส่วนไอก็นั่งข้างๆมองทิวทัศน์ที่สงบงดงามราวกับจิตรกรรมเฟิร์นเงยหน้าขึ้นมองไอที่กำลังมองท้องฟ้าอย่างตั้งใจเธอรู้สึกเหมือนเวลาช้าลงเมื่อมองเห็นรอยยิ้มอันอบอุ่นของไอความรู้สึกที่เคยเป็นเพียงแค่ความชื่นชมกลับเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นสิ่งที่ลึกซึ้งกว่านั้นโดยที่เฟิร์นไม่ทันได้รู้ตัวเวลามาอยู่ที่นี่กับเธอฉันรู้สึกเหมือนได้พักผ่อนจริงๆเฟิร์นพูดออกมาเบาๆขณะหลับตาลงเพราะเกรงว่าไอจะจับความรู้สึกแปลกๆที่อยู่ในดวงตาของเธอได้ไอหัวเราะเบาๆพร้อมยิ้มกว้างฉันก็เหมือนกันนะเวลามีเธออยู่ด้วยฉันรู้สึกเหมือนโลกนี้น่าอยู่ขึ้นหลายเท่าคำพูดของไอทำให้เฟิร์นใจเต้นแรงขึ้นแม้จะเป็นเพียงคำพูดเรียบง่ายแต่ก็มีความจริงใจที่อบอุ่นจนทำให้เฟิร์นรู้สึกใจสั่นเธอเริ่มตระหนักถึงความรู้สึกที่เกินกว่าความเป็นเพื่อนแต่ก็ไม่กล้าเปิดเผยเพราะรู้ว่าสถานะของเธอกับไออาจไม่ง่ายที่จะยอมรับได้ในสังคมและครอบครัวของพวกเธอด้านไอเองก็เริ่มรู้สึกว่าเวลาอยู่ใกล้เฟิร์นแล้วมีบางอย่างที่แตกต่างไปจากความสัมพันธ์อื่นๆที่เธอเคยมีไอไม่รู้แน่ชัดว่าความรู้สึกนี้คืออะไรแต่รู้สึกได้ว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้ใจเธออบอุ่นและสบายใจทุกครั้งที่ได้เห็นรอยยิ้มและได้ยินเสียงหัวเราะของเฟิร์นทั้งคู่ต่างเงียบลงในความคิดของตัวเองมองท้องฟ้าที่ค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีส้มแดงเมื่อดวงอาทิตย์ใกล้ลับขอบฟ้าท่ามกลางบรรยากาศที่แสนอบอุ่นแต่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนพวกเธอรู้ว่าความรู้สึกนี้เป็นสิ่งที่พิเศษแต่ก็รู้ว่ามันไม่ง่ายที่จะเปิดเผยให้ใครรู้ความรู้สึกที่ก่อตัวขึ้นในใจของพวกเธอเป็นสิ่งที่ไม่ต้องการคำอธิบายใดๆเพียง
แต่เมื่อได้อยู่ด้วยกันเวลาก็เหมือนจะหยุดหมุนหัวใจของพวกเธอเริ่มเต้นไปในจังหวะเดียวกันราวกับว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ถูกกำหนดไว้ให้เป็นเช่นนี้ตั้งแต่แรกเย็นวันหนึ่งเฟิร์นชวนไอออกมานั่งที่ริมฝั่งแม่น้ำในจุดที่ทั้งคู่ชอบไปด้วยกันเสมอบรรยากาศเงียบสงบมีเพียงเสียงน้ำกระทบฝั่งเบาๆและแสงจันทร์ที่สะท้อนบนผิวน้ำอย่างสวยงามเฟิร์นนั่งนิ่งอยู่ครู่หนึ่งขณะที่มือของเธอสั่นเล็กน้อยเธอตั้งใจจะสารภาพความรู้สึกที่เก็บมานานแม้ว่าความคิดกังวลเรื่องครอบครัวและความคาดหวังจากสังคมจะถาโถมเข้ามาเฟิร์นเริ่มพูดอย่างแผ่วเบาหายใจลึกและตัดสินใจพูดต่อเธอคงรู้ว่าฉันรู้สึกยังไงกับเธอฉันไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครมาก่อนและฉันไม่อยากปิดบังอีกแล้วหันมามองเฟิร์นด้วยสายตาที่อบอุ่นและเต็มไปด้วยความเข้าใจแววตาของเธอมีความอ่อนโยนราวกับเข้าใจทุกสิ่งที่เฟิร์นรู้สึกได้โดยไม่ต้องพูดอะไรออกมามือของยื่นออกไปจับมือเฟิร์นไว้อย่างแผ่วเบาความเงียบระหว่างพวกเธอกลับให้ความหมายที่ลึกซึ้งในช่วงเวลานี้เฟิร์นฉันก็รู้สึกแบบเดียวกันกล่าวด้วยเสียงที่แผ่วเบาและจริงใจตั้งแต่วันที่ได้รู้จักเธอฉันก็รู้สึกได้ว่ามีบางอย่างที่ทำให้ฉันอยากอยู่ใกล้เธออยากเห็นรอยยิ้มของเธอและอยากให้เธอมีความสุขการที่ได้ยินคำพูดนี้ทำให้เฟิร์นรู้สึกถึงความอบอุ่นใจและความมั่นใจที่เติบโตขึ้นในตัวเองพวกเธอทั้งคู่ต่างรับรู้ถึงความพิเศษของกันและกันแม้จะรู้ว่าอนาคตอาจเต็มไปด้วยความท้าทายแต่ความรู้สึกในตอนนี้ทำให้พวกเธอไม่กลัวที่จะเดินต่อไปด้วยกันหลังจากนั้นความสัมพันธ์ของพวกเธอค่อยๆกลายเป็นความรักที่โรแมนติกขึ้นพวกเธอใช้เวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้นแลกเปลี่ยนความฝันความหวังและพูดคุยเรื่องเล็กๆน้อยๆในชีวิตที่ซึ่งแต่ละคำพูดและทุกช่วงเวลานั้นสร้างความหมายใหม่ให้กับทั้งคู่แต่ทั้งคู่รู้ว่าความสัมพันธ์นี้ยังคงต้องเป็นความลับและเฟิร์นตัดสินใจที่จะไม่บอกครอบครัวของพวกเธอเพราะรู้ดีว่าครอบครัวของเฟิร์นนั้นมีความคิดที่เข้มงวดและไม่ยอมรับความสัมพันธ์แบบนี้ขณะที่ครอบครัวของเองก็ยังไม่ได้เปิดใจกว้างพอแม้จะรักและเข้าใจในตัวลูกสาวอย่างลึกซึ้งเราอาจจะต้องเก็บเรื่องนี้ไว้สักพักพูดขึ้นขณะพวกเธอกำลังนั่งมองแสงดาวที่ส่องประกายอยู่บนท้องฟ้าแต่ฉันเชื่อว่าเราจะหาทางผ่านมันไปได้เฟิร์นพยักหน้าและยิ้มออกมาแม้จะมีความกังวลเกี่ยวกับอนาคตแต่เธอรู้สึกมั่นใจว่าการมีอยู่ข้างๆทำให้เธอกล้าพอที่จะยืนหยัดในความรู้สึกของตัวเองพวกเธอสัญญากันว่าจะเดินไปด้วยกันแม้ต้องเผชิญกับการปกปิดและความลำบากแต่ความรู้สึกที่มีต่อกันนั้นมั่นคงและเต็มไปด้วยความจริงใจเวลาผ่านไปความสัมพันธ์ของเฟิร์นและดูเหมือนจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆแต่ขณะเดียวกันความกดดันจากครอบครัวของเฟิร์นก็ค่อยๆก่อตัวขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ครอบครัวของเธอเริ่มมีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการมั่นหมายมากขึ้นโดยเฉพาะกับชายหนุ่มที่พ่อแม่ของเฟิร์นเห็นว่าเหมาะสมเป็นชายหนุ่มที่มาจากครอบครัวดีมีฐานะและตำแหน่งที่มั่นคงครอบครัวของเธอมองว่าเขาคือคนที่จะช่วยยกระดับครอบครัวของพวกเขาได้เฟิร์นนั่งฟังคำพูดของพ่อแม่ในเย็นวันหนึ่งที่โต๊ะอาหารอย่างเงียบๆขณะที่พ่อของเธอเริ่มเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงจริงจังเฟิร์นพ่อกับแม่ตั้งใจว่าจะให้ลูกลองพบกับคุณก้องในวันเสาร์นี้เขาเป็นคนดีและจะช่วยให้ชีวิตลูกมั่นคงมากขึ้นเฟิร์นพยายามปิดบังความอึดอัดในใจเธอได้แต่พยักหน้าเบาๆโดยไม่กล้าเอ่ยอะไรออกไปมากกว่านั้นความคิดของเธอกลับพุ่งไปที่ภาพรอยยิ้มที่อบอุ่นของปรากฏขึ้นในหัวใจเฟิร์นรู้ดีว่าเธอรักแต่ความสัมพันธ์ที่ทั้งสองปกปิดไว้นั้นทำให้เธอไม่อาจพูดอะไรได้
คืนนั้นเฟิร์นนั่งมองมือถือของเธออยู่สักพักก่อนตัดสินใจส่งข้อความหาไอฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลยไอครอบครัวฉันเริ่มพูดถึงเรื่องการมั่นหมายกับคนที่พวกเขาเลือกแล้วไม่นานนักไอก็ตอบกลับมาด้วยข้อความที่แสดงถึงความเข้าใจและเป็นห่วงเราจะผ่านมันไปด้วยกันนะเฟอร์ฉันรู้ว่าเธอกำลังรู้สึกกดดันแต่อย่าลืมว่าเธอยังมีฉันแต่ในใจของไอเองนั้นมีความกังวลที่เพิ่มขึ้นเช่นกันเธอเริ่มรู้สึกถึงความไม่แน่นอนว่าเฟิร์นอาจจะเลือกเส้นทางที่ครอบครัวคาดหวังแทนที่จะเลือกเธอเพราะเธอรู้ว่าเฟิร์นเป็นคนที่รักครอบครัวและไม่อยากทำให้ครอบครัวผิดหวังไอรู้ว่าความรู้สึกของพวกเธอแข็งแกร่งแต่ความหวังและความกดดันจากครอบครัวของเฟิร์นนั้นยิ่งใหญ่เกินกว่าที่ไอจะมองข้ามไปได้วันเสาร์มาถึงเฟิร์นจำเป็นต้องออกไปพบกับคุณก้องตามที่พ่อแม่ขอแม้เธอจะไม่เต็มใจนักแต่เธอก็ยังคงรักษาภาพลักษณ์ให้ดูเหมือนว่าทุกอย่างปกติดีเฟิร์นนั่งอยู่กับคุณก้องในร้านอาหารหรูแห่งหนึ่งเขาพยายามทำความรู้จักกับเธออย่างสุภาพพูดคุยเรื่องอนาคตและการใช้ชีวิตในแบบที่เฟิร์นไม่เคยคิดฝันมาก่อนขณะเดียวกันไอก็ใช้เวลาทั้งวันคิดถึงเฟิร์นหวาดกลัวว่าจะเสียเธอไปแต่เธอก็ยังคงปล่อยให้เฟิร์นมีเวลาตัดสินใจในสิ่งที่เธอต้องการโดยไม่กดดันใดๆเมื่อกลับถึงบ้านในคืนนั้นเฟิร์นนั่งอยู่คนเดียวในห้องนอนมองออกไปนอกหน้าต่างที่มีแสงดาวระยิบระยับเธอคิดถึงไอและความรู้สึกที่มีต่อกันความรักที่เธอมีต่อไอนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้เธอรู้สึกเป็นตัวของตัวเองแต่ในขณะเดียวกันเธอก็รู้ดีว่าเธอไม่อาจทำให้ครอบครัวผิดหวังได้เฟิร์นส่งข้อความหาไออีกครั้งวันนี้ฉันได้พบกับคุณก้องตามที่พ่อแม่ต้องการฉันรู้สึกเหมือนชีวิตของฉันถูกกำหนดไว้หมดแล้วแต่ฉันก็รู้ว่าฉันรักเธอไอตอบกลับมาอย่างรวดเร็วฉันไม่อยากให้เธอต้องฝืนทำอะไรที่ไม่อยากทำเฟิร์นแต่ฉันจะอยู่ตรงนี้เสมอไม่ว่าทางเลือกของเธอจะเป็นแบบไหนฉันเชื่อว่าความรักของเราจะช่วยให้เราผ่านทุกอย่างไปได้ในความเงียบของค่ำคืนนั้นเฟิร์นนั่งมองข้อความของไออยู่ครู่หนึ่งน้ำตาเริ่มไหลออกมาโดยไม่รู้ตัวเธอรู้สึกสับสนและกดดันแต่การที่มีไออยู่ข้างๆก็ทำให้เธอรู้ว่าเธอมีคนที่พร้อมจะสนับสนุนและยอมรับในทุกการตัดสินใจของเธอแม้ว่าความรู้สึกนั้นจะถูกท้าทายด้วยความคาดหวังของครอบครัวสุดสัปดาห์นั้นเฟิร์นเดินทางไปที่บ้านของไอในชนบทเป็นครั้งแรกเฟิร์นตื่นเต้นเล็กน้อยเพราะไม่คุ้นเคยกับวิถีชีวิตเรียบง่ายเช่นนี้ที่นี่ยังคงมีบรรยากาศเก่าแก่และเป็นธรรมชาติทุกสิ่งทุกอย่างดูต่างจากเมืองใหญ่ที่เฟิร์นเติบโตมาแต่ก็เป็นเสน่ห์ที่เธอรู้สึกถึงความอบอุ่นอย่างที่ไม่เคยสัมผัสเมื่อเฟิร์นมาถึงไอก็ออกมาต้อนรับเธอพร้อมกับคุณพ่อและคุณแม่ของไอทั้งคู่ต้อนรับเฟิร์นด้วยความใจดีและอบอุ่นยิ้มให้ด้วยแววตาที่จริงใจคุณแม่ของไอชวนเฟิร์นเข้าไปในบ้านและทันทีที่ก้าวเข้ามาเธอสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นในบ้านที่แสนเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยบรรยากาศครอบครัวที่อบอุ่นเฟิร์นได้ยินเสียงไอเล่าให้ฟังถึงบ้านที่เต็มไปด้วยของตกแต่งเล็กๆน้อยๆซึ่งแต่ละชิ้นมีเรื่องราวและความหมายซ่อนอยู่ขณะนั่งอยู่ที่โต๊ะอาหารคุณแม่ของไอยิ้มให้เฟิร์นและกล่าวว่าดีใจจริงๆที่ได้รู้จักหนูนะจะไอเล่าถึงหนูบ่อยๆเห็นว่าเป็นคนเก่งมีความสามารถและตั้งใจเฟิร์นรู้สึกถึงความจริงใจจากคุณแม่ของไอและรู้สึกเขินเล็กน้อยเมื่อได้ยินเช่นนั้นเธอเพียงยิ้มตอบเบาๆด้วยความประหม่าช่วงบ่ายไอพาเฟิร์นออกไปเดินเล่นรอบๆบริเวณบ้านที่นี่ล้อมรอบไปด้วยทุ่งนาและต้นไม้เขียวขจีมีลำธารเล็กๆไหลผ่านเฟิร์นรู้สึกถึงความสงบที่เธอไม่เคยพบเจอมาก่อนความเป็นธรรมชาติที่ไร้การปรุงแต่งนี้ทำให้เธอรู้สึกสบายใจและเป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่
ระหว่างที่พวกเธอนั่งพักอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ไอมองไปที่เฟิร์นแล้วพูดเบาๆว่าฉันดีใจนะที่เธอมาที่นี่กับฉันครอบครัวฉันเรียบง่ายแต่พวกเขายอมรับทุกคนอย่างที่เป็นคำพูดนั้นทำให้เฟิร์นรู้สึกอบอุ่นในใจแต่ก็เกิดความกังวลขึ้นมาเล็กน้อยความรักที่เธอมีต่อไอยังคงเป็นความลับที่เธอไม่แน่ใจว่าจะเปิดเผยให้ครอบครัวไอรู้ได้หรือไม่ฉันก็รู้สึกดีที่ได้มาที่นี่เฟิร์นตอบกลับด้วยรอยยิ้มอ่อนๆมันทำให้ฉันเห็นมุมมองอีกด้านหนึ่งของชีวิตเงียบสงบอบอุ่นและเหมือนเป็นที่สามารถเป็นตัวเองได้เต็มที่แต่ในใจลึกๆเฟิร์นก็รู้ว่าแม้ที่นี่จะเต็มไปด้วยความอบอุ่นและการต้อนรับอย่างแท้จริงแต่ความรักของเธอกับไอยังเป็นเรื่องที่เธอไม่แน่ใจว่าจะเปิดเผยได้อย่างไรเธอกลัวว่าความรู้สึกนี้อาจทำให้ครอบครัวของไอไม่สบายใจแต่ก็รู้ดีว่าเธอรักไออย่างสุดหัวใจและไม่อยากเสียเธอไปเมื่อกลับมาที่บ้านในเย็นวันนั้นคุณแม่ของไอเรียกเฟิร์นให้เข้าครัวไปช่วยเตรียมอาหารเธอสอนเฟิร์นทำอาหารพื้นบ้านและเล่าเรื่องราวในอดีตของครอบครัวให้ฟังเสียงหัวเราะและความอบอุ่นจากการพูดคุยของทั้งคู่ทำให้เฟิร์นรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นก่อนเข้านอนคืนนั้นเฟิร์นและไอนั่งคุยกันใต้แสงจันทร์เฟิร์นเอ่ยขึ้นอย่างแผ่วเบาว่าฉันยังไม่แน่ใจว่าจะบอกเรื่องของเราให้ครอบครัวเธอรู้ได้หรือเปล่าฉันกลัวไอหันมายิ้มและจับมือเฟิร์นไว้ฉันเข้าใจนะเฟิร์นถ้าเธอยังไม่พร้อมฉันก็ไม่กดดันขอแค่เรารู้ว่าเรารู้สึกยังไงก็พอแล้วฉันจะรอเวลาที่เธอพร้อมในความเงียบสงบใต้แสงจันทร์คำพูดของไอทำให้เฟิร์นรู้สึกมั่นใจขึ้นเธอรู้ว่าไม่ว่าจะเผชิญกับอุปสรรคใดเธอจะมีไอคอยอยู่ข้างๆคอยให้กำลังใจและสนับสนุนเสมอความอบอุ่นและความรักในค่ำคืนนั้นทำให้เฟิร์นตระหนักว่าชีวิตที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบแค่มีคนที่พร้อมจะยอมรับเธอในแบบที่เป็นก็เพียงพอหลังจากการเยี่ยมบ้านของไอที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นไอก็อยากแสดงความจริงใจและสนับสนุนเฟิร์นด้วยการไปพบกับครอบครัวของเธอในเมืองใหญ่เฟิร์นเองแม้จะกังวลใจแต่เธอก็อยากให้ไอได้รู้จักกับครอบครัวของเธอแม้จะรู้ดีว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเมื่อมาถึงบ้านของเฟิร์นไอสัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่แตกต่างออกไปอย่างชัดเจนบ้านหลังใหญ่สวยงามแต่เต็มไปด้วยความเคร่งขรึมและเย็นชาทุกมุมบ้านดูเรียบร้อยไม่มีร่องรอยของความเป็นธรรมชาติอย่างที่เธอเคยเห็นที่บ้านของตัวเองคุณพ่อและคุณแม่ของเฟิร์นทักทายเธอด้วยท่าทีสุภาพแต่ห่างเหินสายตาของพวกเขามองไออย่างสำรวจราวกับประเมินถึงพื้นเพและภูมิหลังของเธอในระหว่างมื้ออาหารพ่อแม่ของเฟิร์นพูดคุยกับไอเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาและหน้าที่การงานในอนาคตความคาดหวังและความเข้มงวดสะท้อนอยู่ในทุกคำพูดไอพยายามตอบกลับอย่างนอบน้อมแต่ก็รับรู้ถึงความไม่เป็นมิตรที่ซ่อนอยู่ใต้ท่าทีสุภาพของพวกเขาความเย็นชาของครอบครัวเฟิร์นทำให้ไอรู้สึกอึดอัดและเธอก็เริ่มเข้าใจว่าทำไมเฟิร์นถึงต้องปิดบังเรื่องความสัมพันธ์ของพวกเธอเมื่อไอถูกถามถึงแผนการชีวิตในอนาคตเธอตอบอย่างเรียบง่ายว่าเธอตั้งใจที่จะกลับไปดูแลธุรกิจเล็กๆของครอบครัวในชนบทคุณแม่ของเฟิร์นได้ยินดังนั้นก็เงียบไปเล็กน้อยก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงเย็นเยียบว่าดูแลธุรกิจครอบครัวฟังดูเป็นชีวิตที่เรียบง่ายนะเฟิร์นสัมผัสได้ถึงความอึดอัดที่เกิดขึ้นเธอรู้สึกไม่สบายใจที่เห็นไอต้องมาเผชิญหน้ากับความเคร่งครัดของครอบครัวเธอจึงพยายามเบี่ยงเบนการสนทนาด้วยการถามเรื่องอื่นแต่พ่อของเธอกลับพูดถึงเรื่องการแต่งงานและการสร้างอนาคตที่มั่นคงสำหรับครอบครัวเฟิร์นเธอก็โตพอแล้วนะควรจะเริ่มคิดเรื่องคู่ครองบ้างได้แล้วพ่อแม่อยากเห็นลูกมีชีวิตที่ดีและมั่นคงพ่อของเฟิร์นพูดพร้อมมองไปทางไอเหมือนเป็นการเตือนเ
ฟิร์นทำได้เพียงพยักหน้าเงียบๆด้วยความรู้สึกที่อัดอั้นเธอรู้ว่าพ่อแม่หวังดีแต่ความคาดหวังเหล่านั้นกลับกลายเป็นแรงกดดันที่ทำให้เธอไม่กล้าเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงออกมาเธอแอบมองไปที่ไออย่างขอโทษและในแววตาของไอมีแต่ความเข้าใจและความเสียสละไอรู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดของเฟิร์นหลังจากอาหารเย็นไอขอตัวไปเดินเล่นที่สวนหลังบ้านเพื่อหลีกหนีจากความอึดอัดเฟิร์นตามออกไปหาเธอในขณะที่ทั้งสองเดินอยู่ใต้แสงไฟที่สลัวเฟิร์นจับมือไอแน่นและพูดด้วยน้ำเสียงเศร้าๆว่าขอโทษนะไอฉันไม่รู้ว่าจะบอกเรื่องของเราให้พ่อแม่ฟังได้ยังไงฉันกลัวว่าพวกเขาจะไม่ยอมรับไอหันไปมองเฟิร์นและยิ้มอย่างอ่อนโยนฉันเข้าใจเฟิร์นฉันรู้ว่าเธอรักครอบครัวมากแค่ไหนฉันไม่อยากให้เธอรู้สึกว่าต้องเลือกระหว่างฉันกับครอบครัวเพราะฉันจะอยู่เคียงข้างเธอในแบบที่เธอสะดวกใจที่สุดคำพูดของไอทำให้เฟิร์นรู้สึกถึงความรักและการเสียสละที่แท้จริงในขณะที่เธอยังไม่กล้าเปิดเผยความสัมพันธ์กับครอบครัวเธอก็รู้สึกดีที่มีคนอย่างไอคอยสนับสนุนและเข้าใจอย่างแท้จริงทั้งคู่ยืนมองท้องฟ้ายามค่ำคืนอย่างเงียบมือของพวกเธอยังคงจับกันแน่นราวกับเป็นสัญญาว่าจะผ่านทุกอุปสรรคไปด้วยกันไม่ว่าข้างหน้าจะเป็นเช่นไรความกดดันในบ้านของเฟิร์นยิ่งเพิ่มขึ้นหลังจากการพบปะครั้งนั้นพ่อแม่ของเธอย้ำถึงเรื่องแต่งงานกับชายที่พวกเขาเลือกไว้มากขึ้นเรื่อยๆเขาเป็นหนุ่มนักธุรกิจที่ดูน่านับถือและเข้ากับครอบครัวเฟิร์นได้เป็นอย่างดีพ่อแม่มองว่าเขาเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมและความสำเร็จของเขาจะนำความมั่นคงและเกียรติมาให้ครอบครัวเฟิร์นอีกด้วยเฟิร์นรู้สึกเหมือนมีหินก้อนใหญ่ทับอยู่ในใจเธอไม่ได้มีความรู้สึกใดๆต่อชายคนนั้นและยิ่งไม่ต้องการใช้ชีวิตร่วมกันตามกรอบที่ครอบครัวคาดหวังแต่น้ำเสียงที่เข้มงวดและความหวังดีที่อัดแน่นอยู่ในคำพูดของพ่อแม่ทำให้เธอลังเลใจในคืนหนึ่งเฟิร์นโทรหาไอขณะที่กำลังเดินคนเดียวอยู่ในสวนสาธารณะเธอรู้สึกอัดอั้นกับความรู้สึกที่เธอมีต่อไอและหน้าที่ที่เธอต้องรับผิดชอบฉันรู้สึกเหมือนชีวิตถูกกำหนดโดยที่ฉันไม่มีสิทธิ์เลือกเลยไอฉันรักเธอนะแต่ฉันก็ไม่อยากทำให้ครอบครัวผิดหวังน้ำเสียงของเฟิร์นสั่นเครือเธอรู้สึกเสียใจที่ต้องพูดออกมาเช่นนี้ไอรับฟังอย่างเงียบและพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนเฟิร์นฉันเข้าใจนะทุกคนมีภาระหน้าที่และครอบครัวที่ต้องดูแลฉันไม่โกรธเธอเลยฉันอยากให้เธอทำในสิ่งที่ทำให้เธอมีความสุขแม้ว่านั่นอาจหมายถึงการที่เราต้องห่างกันก็ตามคำพูดของไอทำให้เฟิร์นรู้สึกถึงความอ่อนโยนและการเสียสละในตัวไออย่างชัดเจนเธอต้องต่อสู้กับความรู้สึกผิดในใจเพราะไม่ต้องการให้ไอรู้สึกเจ็บปวดแต่ก็ไม่สามารถละทิ้งความรับผิดชอบที่ครอบครัวมอบหมายมาได้ช่วงหลายวันต่อมาไอก็เริ่มรู้สึกไม่สบายใจมากขึ้นเรื่อยๆแม้เธอจะพยายามเข้าใจเฟิร์นแต่ในใจลึกๆเธอก็เริ่มหวั่นไหวเธอสงสัยว่าถึงแม้เฟิร์นจะรักเธอแต่ถ้าเฟิร์นต้องการทำตามหน้าที่ที่ครอบครัวหวังไว้ความสัมพันธ์ของพวกเธออาจต้องจบลงในที่สุดความคิดนี้ทำให้ไอรู้สึกเจ็บปวดเหมือนมีหนามทิ่มแทงในใจวันหนึ่งไอและเฟิร์นนัดกันพบที่ร้านกาแฟเล็กๆที่พวกเธอชอบไปนั่งด้วยกันมันเป็นที่ที่เต็มไปด้วยความทรงจำและเสียงหัวเราะของทั้งคู่แต่วันนี้บรรยากาศเต็มไปด้วยความเงียบงันไอพยายามทำให้การสนทนาเบาสบายเหมือนเดิมแต่แววตาของเฟิร์นที่มีความเศร้าหมองก็ทำให้ทุกคำพูดเต็มไปด้วยความกังวลใจถ้าวันหนึ่งเธอต้องเลือกไปทางที่ครอบครัวต้องการจริงๆฉันก็พร้อมจะปล่อยเธอนะเฟิร์นแค่ขอให้เธอมีความสุขฉันก็พอใจแล้วไอพูดด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล
แต่ความรู้สึกในใจลึกๆเธอรู้ดีว่าไม่ง่ายอย่างที่พูดออกมาเฟิร์นมองหน้าไอเธอรู้สึกถึงความเสียใจที่แฝงอยู่ในคำพูดนั้นและรู้ดีว่าไอพร้อมจะเสียสละเพื่อความสุขของเธอแต่เฟิร์นก็ไม่อยากทำให้ไอต้องเจ็บปวดเช่นกันเธอตัดสินใจว่าถึงเวลาแล้วที่เธอจะต้องหาวิธีที่จะทำให้ทั้งครอบครัวและความรักของเธออยู่ร่วมกันได้คืนนั้นหลังจากที่แยกกับไอเฟิร์นกลับไปบ้านด้วยความรู้สึกหนักอึ้งแต่ในใจของเธอก็เริ่มมีแสงสว่างเล็กๆเธอเริ่มตระหนักว่าชีวิตของเธอควรจะมีค่ามากกว่าการทำตามความคาดหวังของคนอื่นเธอต้องการใช้ชีวิตที่มีความสุขตามที่เธอเลือกเองและไม่ยอมสูญเสียคนที่เธอรักไปเพียงเพราะหน้าที่ที่ใครคนหนึ่งขีดเส้นไว้ให้หลังจากหลายสัปดาห์ที่ความรู้สึกกดดันสะสมในใจไอตัดสินใจว่าเธอควรพูดคุยกับเฟิร์นอย่างตรงไปตรงมาเกี่ยวกับอนาคตของพวกเธอแม้ความรักจะทำให้ทั้งคู่ยินดีจะอยู่ด้วยกันแต่เส้นทางข้างหน้ากลับดูเต็มไปด้วยคำถามและอุปสรรคที่ไม่มีคำตอบชัดเจนในเช้าวันหยุดที่อากาศอบอุ่นไอชวนเฟิร์นไปที่จุดชมวิวบนเนินเขาที่ทั้งคู่เคยไปนั่งมองดาวด้วยกันทิวทัศน์รอบๆเต็มไปด้วยความสงบและสดชื่นทำให้การพูดคุยนั้นดูเป็นธรรมชาติและผ่อนคลายขึ้นเล็กน้อยไอนั่งลงข้างๆเฟิร์นสูดลมหายใจลึกก่อนจะเริ่มพูดเฟิร์นเรารักกันและฉันอยากให้เธออยู่เคียงข้างฉันไปตลอดแต่ฉันก็ไม่อยากให้เธอต้องรู้สึกกดดันจากเรื่องครอบครัวฉันแค่อยากรู้ว่าในใจลึกๆเธออยากให้อนาคตของเราเป็นแบบไหนเฟิร์นหลบตาไปชั่วครู่เธอกำมือแน่นด้วยความสับสนและความรู้สึกที่ทับถมเธออยากจะตอบคำถามของไออย่างตรงไปตรงมาแต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะเลือกเส้นทางไหนฉันรักเธอนะไอรักมากที่สุดแต่ครอบครัวของฉันก็สำคัญไม่แพ้กันฉันไม่อยากทำให้พวกเขาผิดหวังน้ำเสียงของเฟิร์นสั่นเล็กน้อยเมื่อเธอพูดออกมาเธอมองลงไปที่พื้นหลีกเลี่ยงสายตาของไอที่มองเธอด้วยความเข้าใจไอนั่งเงียบและรับฟังด้วยความตั้งใจเธอเข้าใจถึงความสับสนของเฟิร์นและความเจ็บปวดที่มากับการต้องเลือกระหว่างความรักและครอบครัวฉันอยากให้เธอรู้ว่าไม่ว่าเธอจะเลือกทางไหนฉันจะเข้าใจและยอมรับมันนะไอพูดเบาๆพร้อมรอยยิ้มที่แฝงไปด้วยความเสียสละถ้าเธอต้องการเวลาฉันพร้อมจะรอเฟิร์นเงยหน้ามองไอแววตาของเธอเต็มไปด้วยความซาบซึ้งและความเจ็บปวดในเวลาเดียวกันเธอรู้สึกถึงความรักและการเสียสละของไอมากขึ้นทุกทีและนั่นทำให้เธอรู้สึกว่าความรักของพวกเธอมีความหมายมากกว่าการทำตามหน้าที่ที่ถูกกำหนดไว้แต่ฉันก็ไม่อยากเสียเธอไปเหมือนกันไอเฟิร์นพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนแต่หนักแน่นการที่มีเธออยู่เคียงข้างทำให้ฉันรู้สึกกล้าที่จะเลือกในสิ่งที่ฉันต้องการแต่ฉันแค่ยังไม่รู้ว่าจะพูดกับครอบครัวยังไงให้พวกเขาเข้าใจไอจับมือเฟิร์นอย่างอ่อนโยนถ้าเธอพร้อมเมื่อไหร่ฉันจะอยู่เคียงข้างเธอเสมอไม่ว่าพวกเราจะต้องผ่านอะไรไปก็ตามพวกเธอนั่งเงียบๆมองท้องฟ้ากว้างที่เต็มไปด้วยแสงอาทิตย์อันอบอุ่นเฟิร์นเริ่มรู้สึกว่าไม่ว่าจะเลือกทางไหนการตัดสินใจครั้งนี้อาจทำให้ชีวิตของเธอเปลี่ยนไปตลอดกาลแต่ในหัวใจของเธอมีความเชื่อมั่นเพิ่มขึ้นมาทีละน้อยว่าเธอควรเลือกเส้นทางที่เป็นของเธอเองและหากไอคือคนที่จะเดินเคียงข้างไปเธอก็พร้อมจะก้าวไปด้วยกันข่าวลือเกี่ยวกับความสนิทสนมของเฟิร์นและไอเริ่มกระจายไปทั่วหมู่คนที่รู้จักครอบครัวเฟิร์นวันหนึ่งพวกเธอก็พลาดเมื่อพี่สาวของเฟิร์นบังเอิญเห็นทั้งสองจับมือกันขณะเดินอยู่ในสวนสาธารณะพี่สาวของเธอไม่ได้พูดอะไรในตอนนั้นแต่ความสงสัยนั้นถูกเก็บงำอยู่ในใจและแพร่ไปถึงพ่อแม่ในที่สุด
วันหนึ่งเฟิร์นถูกเรียกเข้าพบที่บ้านในทันทีที่เธอกลับมาจากการออกไปข้างนอกกับสีหน้าของพ่อแม่และพี่สาวเต็มไปด้วยความเข้มงวดและเคร่งเครียดทันทีที่เฟิร์นก้าวเท้าเข้าไปในห้องนั้นบรรยากาศกดดันก็ทำให้เธอเริ่มรู้สึกถึงสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเฟิร์นเรามีเรื่องที่ต้องคุยกันแม่พูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบแต่แฝงไปด้วยความผิดหวังและไม่พอใจเฟิร์นพยายามควบคุมอารมณ์และนั่งลงพ่อของเธอหรี่ตามองก่อนจะถามตรงๆพ่อไม่รู้ว่าหนูคิดยังไงถึงเลือกที่จะทำอะไรแบบนี้แต่เราหวังว่าสิ่งที่เขาพูดกันนั้นมันไม่จริงเฟิร์นรู้ดีว่าเธอไม่สามารถหลีกเลี่ยงการเปิดเผยได้อีกต่อไปพ่อแม่หนูรักเธอพูดด้วยเสียงที่สั่นเล็กน้อยแต่ยังมีความมั่นคงในน้ำเสียงเธอรู้สึกว่าเธอได้พูดความจริงที่คอยกดดันในใจมานานเธออยากจะเป็นตัวของตัวเองแม้จะต้องแลกกับการผิดหวังของครอบครัวความเงียบเข้าครอบงำบรรยากาศในห้องราวกับเวลาหยุดนิ่งไปชั่วขณะพ่อของเฟิร์นเริ่มมีสีหน้าแข็งกระด้างขณะที่แม่ของเธอหลับตาและถอนหายใจอย่างหนักพี่สาวของเฟิร์นที่ยืนอยู่ข้างๆก็ได้แต่สายหน้าราวกับไม่สามารถเชื่อในสิ่งที่ได้ยินหนูคิดว่านี่คือสิ่งที่หนูต้องการจริงๆหรอแม่ถามด้วยน้ำเสียงปนความเศร้าและผิดหวังพ่อแม่เลี้ยงหนูมาให้มีอนาคตที่ดีมีชีวิตที่มีความมั่นคงแต่สิ่งที่หนูเลือกกลับทำให้พวกเราทุกคนต้องเสียใจและอับอายเฟิร์นรู้สึกถึงความเจ็บปวดในคำพูดของแม่เธออยากจะอธิบายความรู้สึกของตัวเองแต่เธอก็รู้ดีว่าความรักที่เธอมีให้ไม่ใช่สิ่งที่ครอบครัวของเธอจะเข้าใจได้ง่ายๆพ่อของเธอตัดสินใจพูดเสียงดังขึ้นพ่อไม่ต้องการให้หนูมีชีวิตแบบนี้พ่อให้หนูเลือกตอนนี้เรายังมีทางให้หนูกลับมาอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องเลิกกับผู้หญิงคนนั้นซะแล้วพ่อจะให้อภัยและจะลืมเรื่องนี้ไปเฟิร์นนิ่งเงียบหัวใจของเธอเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความกลัวแต่ภายในนั้นยังมีความเชื่อมั่นในสิ่งที่เธอเลือกเองพ่อหนูขอโทษนะคะแต่หนูไม่สามารถทิ้งคนที่หนูรักได้คำพูดของเฟิร์นหนักแน่นและตรงไปตรงมาเธอรู้สึกถึงน้ำตาที่คลอเบ้าแต่เธอพยายามเก็บอารมณ์ไม่ให้แตกออกมาพ่อของเธอถลึงตามองด้วยความโกรธงั้นหนูก็ไม่ต้องกลับมาที่นี่อีกหนูเลือกที่จะเดินออกจากครอบครัวเองพ่อจะไม่ยอมให้ความอับอายนี้มาทำลายชื่อเสียงของเราคำพูดนั้นเหมือนคำตัดสินขั้นสุดท้ายเฟิร์นรู้สึกเหมือนถูกแทงลึกในใจเธอพยายามทนกลั้นน้ำตาไว้และพยักหน้าอย่างอ่อนโยนรู้ว่าชีวิตที่เธอเคยรู้จักกำลังจะเปลี่ยนไปอย่างถาวรเฟิร์นเดินออกจากบ้านไปอย่างหนักอึ้งใจของเธอเต็มไปด้วยความเศร้าและความเสียใจแต่ในขณะเดียวกันเธอก็รู้สึกถึงความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นการที่เธอเลือกที่จะเป็นตัวของตัวเองและยืนหยัดเพื่อความรักของเธอเป็นสิ่งที่เธอไม่เคยทำมาก่อนวันนั้นนั่งรออยู่ที่ร้านกาแฟเล็กๆที่พวกเธอเคยไปด้วยกันเธอรู้ว่าการเผชิญหน้ากับครอบครัวเป็นสิ่งที่ยากสำหรับเฟิร์นแต่เมื่อเฟิร์นเดินเข้ามาด้วยใบหน้าที่สะท้อนถึงความเหนื่อยล้าและน้ำตาที่เพิ่งซับไว้เธอเข้าใจในทันทีว่าเกิดอะไรขึ้นเข้าไปกอดเฟิร์นไว้โดยไม่ถามอะไรทั้งสองนั่งกอดกันเงียบๆราวกับจะปลอบประโลมกันและกันในความเจ็บปวดนั้นไม่เป็นไรนะเฟิร์นพูดเสียงเบาแต่มั่นคงเฟิร์นรู้สึกถึงความอบอุ่นและการสนับสนุนของซึ่งทำให้เธอรู้ว่าแม้เธอจะสูญเสียครอบครัวที่เคยเป็นทุกอย่างในชีวิตเธอก็ยังมีอยู่เคียงข้างแม้เส้นทางจะยากลำบากแต่เธอรู้สึกว่าความรักที่เธอมีให้เป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากพอที่จะยืนหยัดเพื่อมันหลังจากวันที่เฟิร์นถูกตัดขาดจากครอบครัวชีวิตของเธอดูเหมือนจะหนักหน่วงขึ้นไปทุกทีแ
แต่การที่มีไออยู่เคียงข้างทำให้เธอรู้สึกได้ถึงความอบอุ่นที่ครอบครัวของเธอไม่สามารถมอบให้ได้อีกไอไม่เคยละเลยความทุกข์ของเฟิร์นและเข้าใจถึงความสับสนในจิตใจของเธอซึ่งสิ่งนี้ช่วยให้เฟิร์นมีแรงที่จะต่อสู้กับความเจ็บปวดและอุปสรรคที่อยู่ตรงหน้าวันหนึ่งเฟิร์นได้รับข่าวว่าพ่อของเธอต้องเข้าโรงพยาบาลด้วยโรคประจำตัวเธอรู้สึกกังวลและอยากจะไปเยี่ยมแต่ก็กลัวว่าจะถูกครอบครัวปฏิเสธอีกครั้งจึงเสนอที่จะไปเป็นกำลังใจให้เธอเฟิร์นลังเลอยู่พักหนึ่งแต่การสนับสนุนของช่วยให้เธอมีความกล้าพอที่จะเผชิญหน้ากับความจริงและครอบครัวที่โรงพยาบาลและเฟิร์นเดินเข้ามาด้วยกันทุกสายตาจากสมาชิกครอบครัวที่อยู่ในห้องรอผู้ป่วยหันมามองพวกเธอทันทีความเงียบอันเยือกเย็นแทรกซึมบรรยากาศรอบตัวเฟิร์นรู้สึกถึงแรงกดดันในทุกสายตาแต่เธอก็ยืนหยัดอยู่ข้างโดยไม่คิดจะปล่อยมือแม่ของเฟิร์นเดินเข้ามาหาเธอพร้อมสีหน้าผิดหวังเฟิร์นนี่มันคือการเลือกที่ลูกอยากจะทำจริงๆหรอน้ำเสียงของแม่เต็มไปด้วยความทุกข์ใจและความโกรธเล็กๆที่ซ่อนอยู่เฟิร์นสูดลมหายใจลึกมองแม่ด้วยสายตาที่มั่นคงใช่ค่ะแม่หนูรักและหนูเลือกที่จะยืนหยัดเพื่อความรักของเราแม้ว่าจะทำให้แม่และพ่อผิดหวังแต่หนูก็หวังว่าสักวันหนึ่งพวกท่านจะเข้าใจแม่ของเฟิร์นมีท่าทางเศร้าหมองก่อนจะหันไปมองด้วยสายตาที่เย็นชาแต่ก็ไม่หวั่นไหวเธอก้าวเข้ามาข้างหน้าเฟิร์นและพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นและจริงใจคุณแม่คะหนูรู้ว่าการที่เฟิร์นเลือกหนูมันทำให้พวกคุณต้องผิดหวังแต่หนูอยากให้คุณแม่รู้ว่าหนูรักเฟิร์นจริงๆและหนูพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้เฟิร์นมีความสุขแม้ว่าเราจะต้องเผชิญกับความยากลำบากแต่หนูเชื่อว่าเราจะผ่านมันไปได้บรรยากาศในห้องนั้นยังคงตึงเครียดแต่อารมณ์ในแววตาของแม่เฟิร์นเริ่มอ่อนลงเล็กน้อยเมื่อแม่เห็นถึงความจริงใจของแม้จะไม่ได้พูดออกมาแต่เฟิร์นสัมผัสได้ว่ามีบางสิ่งในใจแม่ที่เริ่มคลายลงพ่อของเฟิร์นนอนอยู่บนเตียงฟังบทสนทนาของพวกเธอเงียบแล้วหันมาพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนแต่เด็ดขาดเฟิร์นถ้าหนูเลือกเส้นทางนี้จริงๆพ่อก็ไม่มีอะไรจะพูดอีกต่อไปแล้วแต่หนูต้องยอมรับความจริงว่าเส้นทางที่หนูเลือกจะทำให้เราต้องแยกจากกันเฟิร์นรู้สึกเจ็บปวดในใจที่พ่อพูดเช่นนั้นแต่เธอก็ยังไม่ยอมแพ้หนูยอมรับค่ะพ่อแต่หนูอยากให้พ่อรู้ว่าหนูยังรักและเคารพพ่อกับแม่เสมอแม้ว่าหนูจะเลือกทางของตัวเองบรรยากาศในห้องเต็มไปด้วยความเงียบอีกครั้งแต่คราวนี้เฟิร์นรู้สึกได้ว่าเธอได้ทำทุกสิ่งที่สามารถทำได้เธอได้บอกกล่าวถึงความรู้สึกของตัวเองและถึงแม้ครอบครัวอาจยังไม่เข้าใจในวันนี้แต่เธอก็เชื่อมั่นว่าการเผชิญหน้าในครั้งนี้คือก้าวสำคัญที่ทำให้เธอสามารถยืนหยัดในเส้นทางของตัวเองได้เมื่อเดินออกจากโรงพยาบาลเฟิร์นจับมือแน่นและยิ้มให้กันรู้ว่าทั้งคู่ได้ผ่านบททดสอบที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตและความรักของพวกเธอได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าไม่มีอะไรสามารถแยกพวกเธอออกจากกันได้ทั้งสองคนพร้อมจะเผชิญทุกอุปสรรคไปด้วยกันแม้เส้นทางข้างหน้าจะยังคงไม่ง่ายก็ตามหลังจากเผชิญหน้ากับครอบครัวเฟิร์นรู้ว่าชีวิตเธอมาถึงทางแยกสำคัญวันที่เธอและนั่งคุยกันที่ริมแม่น้ำในหมู่บ้านถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่าเฟิร์นอยากให้เราสู้ต่อไหมน้ำเสียงของสะท้อนความรักและความหวังที่มีต่อความสัมพันธ์นี้แต่เฟิร์นก็สัมผัสได้ถึงความไม่แน่นอนที่ยังซ่อนอยู่ภายใต้รอยยิ้มของอีกฝ่ายเฟิร์นสูดลมหายใจลึกก่อนตอบออกมาฉันอยากสู้แต่ฉันก็กลัวฉันไม่อยากสูญเสียครอบครัวไปเพราะพวกเขาก็เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตฉันเงียบไปครู่หนึ่งแล้วมองไปยังแม่น้ำที่ไหลเชี่ยวขณะที่แสงแดดสะท้อนบนผิวน้
ทำให้เกิดประกายระยิบระยันเฟิร์นกล่าวขึ้นด้วยน้ำเสียงหนักแน่นการเลือกที่จะอยู่กับฉันมันอาจจะทำให้เธอต้องเสียบางสิ่งไปแต่ถ้าฉันคือสิ่งที่เธอรักจริงๆฉันเชื่อว่าเธอจะไม่เสียใจในสิ่งที่เลือกเฟิร์นนั่งเงียบครุ่นคิดถึงชีวิตที่เธอเคยจินตนาการไว้ทั้งความรักที่มีต่อครอบครัวความผูกพันที่มีต่อและความฝันที่เธออยากสร้างขึ้นเองบรรยากาศรอบตัวนั้นเงียบงันมีเพียงเสียงลมพัดและน้ำไหลที่ดังขึ้นในหัวใจเธออย่างชัดเจนคืนต่อมาเฟิร์นนอนพลิกตัวไปมาด้วยความกังวลแต่เมื่อนึกถึงรอยยิ้มของความอบอุ่นที่อีกฝ่ายมอบให้ก็ทำให้เธอสงบลงได้บ้างจนเช้าวันใหม่มาถึงเฟิร์นรู้สึกว่าถึงเวลาที่เธอจะต้องเลือกเส้นทางชีวิตด้วยความเชื่อมั่นและหัวใจของตัวเองเธอตัดสินใจเดินทางกลับไปที่บ้านเพื่อพูดคุยกับครอบครัวเป็นครั้งสุดท้ายเมื่อเธอเผชิญหน้ากับพ่อแม่เธอกล่าวด้วยน้ำเสียงที่เปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่นและความแน่วแน่พ่อแม่หนูรักพ่อกับแม่เสมอแต่ความสุขของหนูอยู่กับหนูไม่อยากปฏิเสธสิ่งที่หัวใจของตัวเองต้องการอีกต่อไปเธอพูดพลางน้ำตาซึมเล็กน้อยรู้ดีว่าคำพูดนี้อาจจะไม่ทำให้พ่อแม่เข้าใจได้ทันทีแม่ของเฟิร์นน้ำตาไหลแต่ไม่ได้พูดอะไรออกมาขณะที่พ่อเพียงถอนหายใจยาวๆพ่ออาจจะไม่เข้าใจทุกสิ่งที่ลูกเลือกแต่ถ้าลูกมีความสุขจริงๆและพร้อมจะรับผิดชอบต่อการตัดสินใจของตัวเองพ่อก็จะไม่ขัดขวางอีกต่อไปน้ำตาแห่งความซาบซึ้งใจออกมาจากดวงตาเฟิร์นเธอรู้สึกได้ว่าตัวเองได้รับอิสรภาพที่จะเป็นตัวของตัวเองแม้จะต้องแลกกับบางสิ่งแต่ความรักที่มีต่อและการตัดสินใจครั้งนี้คือสิ่งที่เธอมั่นใจที่สุดเมื่อเธอกลับไปหาที่หมู่บ้านพร้อมรอยยิ้มเธอพูดด้วยน้ำเสียงอันเปี่ยมสุขฉันเลือกแล้วฉันเลือกที่จะสร้างชีวิตของเราไปด้วยกันไม่ว่าอะไรก็ตามทั้งคู่ยิ้มให้กันกอดกันแน่นท่ามกลางแสงแดดยามเช้าที่อบอุ่นการตัดสินใจครั้งนี้นำพาพวกเธอเข้าสู่บทใหม่ของชีวิตที่เต็มไปด้วยอิสระและความสุขแม้จะยังมีอุปสรรคในอนาคตแต่เฟิร์นรู้ดีว่าตราบใดที่มีอยู่เคียงข้างเธอก็พร้อมจะเผชิญทุกสิ่งไปด้วยกันหลังจากการตัดสินใจครั้งสำคัญเฟิร์นและเริ่มต้นชีวิตคู่ด้วยความหวังและความรักที่เข้มแข็งแม้ความอบอุ่นในชนบทจะทำให้เฟิร์นรู้สึกสงบใจในบางครั้งแต่การที่ต้องห่างจากครอบครัวก็ทำให้เธอรู้สึกโดดเดี่ยวอยู่บ้างโดยเฉพาะเมื่อเห็นใช้ชีวิตใกล้ชิดกับครอบครัวที่แสนอบอุ่นวันหนึ่งสังเกตเห็นว่าเฟิร์นนั่งเหม่ออยู่ใต้ต้นไม้ที่สวนหลังบ้านเธอเดินเข้าไปนั่งข้างๆและเอามือโอบบ่าของเฟิร์นเบาๆคิดถึงพ่อแม่ใช่ไหมถามอย่างอ่อนโยนรู้ว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งที่เฟิร์นเก็บไว้ในใจเสมอเฟิร์นถอนหายใจยาวก่อนจะพยักหน้าเบาๆฉันไม่เสียใจที่เลือกเธอเลยนะเฟิร์นหันมายิ้มให้แม้ในดวงตาจะมีความเศร้าซ่อนอยู่รับรู้ความรู้สึกนั้นดีเธอจึงตั้งใจจะทำให้เฟิร์นรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตในชนบทให้มากขึ้นทั้งสองเริ่มแบ่งหน้าที่กันในการดูแลสวนและจัดการฟาร์มเล็กๆที่ครอบครัวเปิดขึ้นมาเพื่อสร้างรายได้เสริมสอนเฟิร์นเกี่ยวกับการปลูกพืชผักและการทำไร่อย่างใกล้ชิดทุกเช้าจะพาเฟิร์นไปชมดอกไม้ที่บานสะพรั่งในทุ่งสร้างความสุขเล็กๆที่เฟิร์นไม่เคยสัมผัสมาก่อนช่วงเวลานั้นทำให้เฟิร์นเริ่มรู้สึกผูกพันกับชนบทมากขึ้นเธอค้นพบว่าชีวิตที่เรียบง่ายนี้มีความสวยงามและมีคุณค่าทางใจอย่างมากแม้จะต้องปรับตัวหลายอย่างแต่เธอก็พบความสุขใหม่ๆที่เธอไม่เคยคาดคิดอย่างไรก็ตามเฟิร์นก็ยังคงต้องเผชิญหน้ากับความรู้สึกคิดถึงครอบครัวอยู่เป็นระยะพยายามช่วยปลอบใจและให้กำลังใจเธอเสมอโดยไม่เคยบังคับให้เฟิร์นต้องลืมความผูกพันที่มีต่อครอบครัวของตัวเอง
ในคืนหนึ่งเฟิร์นและไอออกไปนั่งดูดาวที่ทุ่งหญ้าเฟิร์นเอนตัวพิงไอและเริ่มพูดถึงความฝันของตัวเองที่อยากสร้างครอบครัวเล็กๆด้วยกันฉันอยากให้พ่อกับแม่ได้เห็นว่าเราสามารถสร้างชีวิตที่ดีได้แม้จะไม่มีพวกเขาอยู่เคียงข้างก็ตามไอเอื้อมมือไปจับมือของเฟิร์นแน่นและพูดด้วยความอ่อนโยนเฟิร์นเธอไม่จำเป็นต้องเลือกว่าควรรักใครมากกว่าใครเพราะฉันรู้ว่าเธอรักครอบครัวมากและฉันก็จะอยู่ข้างๆเธอในทุกการตัดสินใจไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคำพูดของไอทำให้เฟิร์นรู้สึกถึงความมั่นคงในความรักของพวกเธอรู้ว่าไม่ว่าจะยากลำบากเพียงใดเธอจะไม่ต้องเผชิญหน้าเพียงลำพังไอจะอยู่ข้างเธอเสมอพร้อมแบ่งเบาความทุกข์และสร้างความสุขใหม่ๆไปด้วยกันทั้งสองยิ้มให้กันท่ามกลางแสงดาวที่ระยิบระยับบนท้องฟ้ารู้ดีว่าการเริ่มต้นใหม่นี้คือการเดินทางที่จะมีทั้งความสุขและอุปสรรคแต่ตราบใดที่พวกเธอจับมือกันไว้ชีวิตในชนบทที่แสนเรียบง่ายนี้ก็กลายเป็นสิ่งมีค่าที่เฟิร์นและไอจะทนุถนอมไปตลอดชีวิตคู่ของไอและเฟิร์นในชนบทเริ่มเจอปัญหาเล็กๆน้อยๆที่ไม่คาดคิดเฟิร์นซึ่งเคยชินกับความสะดวกสบายในเมืองต้องปรับตัวกับงานหนักในสวนและการใช้ชีวิตที่ต้องลงแรงจริงๆทุกเช้าต้องตื่นตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่างเพื่อรดน้ำพืชผักปลูกต้นไม้และดูแลสัตว์เธอรู้สึกเหนื่อยล้าและอึดอัดบ้างในบางครั้งแต่เมื่อเห็นไอที่มุ่งมั่นทำงานอย่างตั้งใจเธอก็พยายามสู้ไปด้วยช่วงหนึ่งเฟิร์นเริ่มเกิดความท้อแท้และคิดถึงชีวิตในเมืองไอเห็นสีหน้าและอาการเหนื่อยล้าของเฟิร์นจึงตัดสินใจพูดคุยด้วยความอ่อนโยนและเข้าใจทั้งสองนั่งอยู่ใต้แสงดาวในทุ่งกว้างไอจับมือเฟิร์นและพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนเฟิร์นถ้าชีวิตที่นี่ทำให้เธอรู้สึกเหนื่อยหรืออึดอัดเธอบอกฉันได้นะฉันไม่อยากให้เธอต้องฝืนใจเฟิร์นสบตาไอด้วยรอยยิ้มบางๆแม้จะมีความท้อใจอยู่บ้างแต่เธอรู้สึกถึงความรักและการสนับสนุนจากไออย่างลึกซึ้งฉันอาจจะไม่คุ้นเคยกับที่นี่เท่าที่ควรแต่ฉันอยากพยายามเพื่อเราและขอบคุณที่เธอเข้าใจฉันไอยิ้มให้เฟิร์นอย่างอ่อนโยนก่อนจะค่อยๆขยับเข้าไปใกล้จับมือเฟิร์นแน่นขึ้นและกระซิบเสียงแผ่วเบาฉันดีใจที่เธอเลือกอยู่กับฉันเฟิร์นและไม่ว่าเราจะเจออะไรฉันจะอยู่ข้างๆเธอเสมอในความเงียบงันของค่ำคืนทั้งสองคนรับรู้ถึงความรักที่ลึกซึ้งและแนบแน่นที่ต่างมีให้กันไอค่อยๆโน้มตัวไปหอมแก้มเฟิร์นอย่างอ่อนโยนพวกเธอนั่งกอดกันภายใต้ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยแสงดาวราวกับว่าท้องฟ้าทั้งผืนได้เป็นสักขีพยานแห่งความรักครั้งนี้เช้าวันต่อมาทั้งสองตกลงที่จะไปเที่ยวด้วยกันเป็นเพื่อให้เฟิร์นได้ผ่อนคลายพวกเธอเรียนรู้ที่จะสื่อสารและปรับตัวไปพร้อมๆกันผ่านความท้าทายของชีวิตชนบทและการยอมรับในความต่างของกันและกันวันเวลาผ่านไปความรักระหว่างเฟิร์นและไอค่อยๆงอกงามท่ามกลางธรรมชาติอันอบอุ่นที่บ้านชนบทของไอครอบครัวของเฟิร์นซึ่งเคยเป็นอุปสรรคก็เริ่มรับรู้ถึงความจริงใจและความผูกพันที่ทั้งสองมีให้กันแม่ของเฟิร์นได้เดินทางมาหาอีกครั้งเธอเห็นความสุขที่แท้จริงในดวงตาของลูกสาวและสัมผัสได้ว่าไอคือคนที่ทำให้เฟิร์นยิ้มอย่างสดใสโดยไม่ต้องพยายามครอบครัวของเฟิร์นเริ่มค่อยๆเปิดใจแม้จะใช้เวลานานกว่าที่พวกเขาจะเข้าใจและยอมรับแต่ท้ายที่สุดก็เลือกที่จะเคารพความสุขของลูกสาวในคืนหนึ่งเฟิร์นและไอนั่งอยู่บนแคร่ไม้ที่ริมทุ่งข้างๆกันใต้แสงดาวดวงจันทร์ส่องประกายให้บรรยากาศรอบข้างสว่างไสวราวกับจะย้ำถึงค่ำคืนแห่งความสุขนี้ไอกระซิบข้างหูเฟิร์นด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราจะอยู่ข้างกันเสมอใช่ไหมเฟิร์นยิ้มและค่อยๆโน้มตัวเข้ามาใกล้ไอหัวใจของพวกเธอ
เต้นเป็นจังหวะเดียวกันเฟิร์นตอบด้วยเสียงแผ่วเบาฉันจะอยู่ข้างเธอเสมอไอทุกๆวันทุกๆนาทีฉันสัญญาคำพูดนั้นกลายเป็นพันธะที่ไม่ต้องใช้คำพูดมากมายไอและเฟิร์นค่อยๆโน้มตัวเข้าหากันจูบที่อ่อนหวานและอบอุ่นเกิดขึ้นท่ามกลางสายลมอ่อนๆพวกเธอกอดกันแน่นรู้สึกถึงความรักและการยอมรับซึ่งกันและกันอย่างเต็มที่ราวกับว่าค่ำคืนนี้ได้เป็นสักขีพยานแห่งความผูกพันที่ไม่มีใครมาขวางกั้นได้จากนั้นทั้งสองวางแผนอนาคตร่วมกันพวกเธอเริ่มคิดถึงการขยายสวนและสร้างพื้นที่เล็กๆในบ้านสำหรับขายของพื้นบ้านที่ทั้งคู่ผลิตขึ้นด้วยกันชีวิตที่เรียบง่ายและอบอุ่นนี้เป็นสิ่งที่ทั้งเฟิร์นและไอปรารถนามาตลอดพวกเธอได้เรียนรู้แล้วว่าความสุขแท้จริงคือการได้เลือกชีวิตด้วยตัวเองและได้รักใครสักคนที่พร้อมจะยืนเคียงข้างในทุกเส้นทางที่เลือกในค่ำคืนที่เงียบสงบเฟิร์นและไอรู้ว่าพวกเธอจะอยู่เคียงข้างกันเสมอไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในวันที่ฟ้าดูเงียบเหงาใจฉันเคยเปล่าเปลี่ยวว่างเปล่าแต่เมื่อพบเธอในวันนั้นเธอเข้ามาเติมเต็มทั้งใจฉันแม้ทางเดินเราจะต่างกันเหมือนเธอเป็นแสงฉันเป็นเงาแต่ฉันรู้สึกอุ่นไอเบาๆในลมหนาวรักที่เราสร้างกันใต้ร่มเงาแห่งรักแม้มีอุปสรรคให้ฝ่าฟันแต่ฉันจะอยู่ตรงนี้ข้างๆเธอให้สายลมพัดพาให้ฟ้าพาเราไปไม่ว่าครอบครัวหรือสังคมจะต้านทานแค่เธอและฉันในร่มเงาแห่งรักเธอคือลมอ่อนที่พัดเบาๆฉันคือต้นไม้ที่รอเธออยู่ตรงนี้แม้ในวันที่เจ็บปวดลึกๆข้างในฉันพร้อมจะยืนเคียงข้างเธอเสมออาจมีน้ำตาและความอ่อนไหวแต่รักเราจะสู้ไปด้วยกันในเงาแห่งรักที่สร้างจากใจเราจะก้าวไปจนถึงฝันใต้ร่มเงาแห่งรักแม้มีอุปสรรคให้ฝ่าฟันแต่ฉันจะอยู่ตรงนี้ข้างๆเธอให้สายลมพัดพาให้ฟ้าพาเราไปไม่ว่าครอบครัวหรือสังคมจะต้านทานแค่เธอและฉันในร่มเงาแห่งรักที่เราเคียงข้างไม่มีอะไรพรากเราได้จากกันจะมีเพียงเราสองใจใต้ร่มเงา